อาเจ๊อาร์ตมาชุดเทสอะโปรดทราบครับที่สถานีขนส่งที่สถานีโดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถตรวจสอบสัมภาระในทีของท่านและนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับที่นี่สถานีโนนสูงครับขบวนรถเที่ยวนี้คือขบวนที่ 432 รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีขอนแก่นปลายทางสถานีชุมทางแก่งคอยครับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีโนนสูงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีหนองแมวเป็นสถานีต่อไปครับเพื่อความปลอดภัย